เรื่องย่อฉบับเต็มน้ำผึ้งขมทางช่อง3ตอนที่11เพชรลูกสาวของสันทัดกลัวว่าเขาจะไปพบรักกับแสงดาวและกลัวว่าแม่ของเธอจะกลับมาพบกับพ่อไม่ได้เลยตั้งแง่กับแสงดาวแต่สันทัดก็อธิบายจนเพชรเข้าใจวันรุ่งขึ้นก่อนกลับแสงดาวก็เอาขนมมาให้เพชรกับพลอยสันทัดจึงกล่าวขอบคุณแสงดาวส่วนนุ้ยที่ยืนยันว่าจะไปพักใจที่บ้านป้าเรียบบุญสักพักก็เก็บเสื้อผ้าปุริมจึงยื่นข้อเสนอให้นุ้ยไปอยู่ที่บ้านเรียบบุญแค่2 อาทิตย์แต่นุ้ยก็ยังไม่รับปากจากนั้นปุริมก็มาส่งนุ้ยที่บ้านของป้าเรียบบุญและขออยู่แบบไม่มีกำหนดทำให้ปุริมโกรธเมื่อปุริมกลับมาที่บ้านก็เจอกับสันทัดและเพชรกับพลอยปุริมเล่าทุกอย่างให้สันทัดฟังและเขาก็บอกว่ายังไม่รู้ว่าจะทำยังไงต่อดีทั้งเรื่องจวงจันทร์เจนและนุ้ยสันทัดจึงให้กำลังใจว่าทุกอย่างเริ่มต้นใหม่ได้เสมอหลังจากนั้นปุริมก็แสดงความรักความจริงใจที่มีต่อนุ้ยประกาศขอเริ่มต้นจีบนุ้ยอีกครั้งซึ่งปุริมก็ทำตามที่พูดไว้คอยเที่ยววนเวียนมาอกเอาใจนุ้ยที่บ้านเรียบบุญทุกวันก่อนกินไม่พอใจแสดงอาการออกนอกหน้าเพราะเขาแอบรักนุ้ยมาโดยตลอดโดยเข้าใจว่านุ้ยไม่ใช่น้องสาวแท้ๆของตนด้านนิมิตราเพื่อนสนิทของกรกิจที่แอบรักกรกิจเช่นกันเห็นอาการกรกิจที่แสดงต่อนุ้ยก็รู้สึกเสียใจเมื่อโจรจันทร์กลับมาที่บ้านปุริมก็บ่นว่าควรพักอยู่ที่โรงพยาบาลก่อนเพื่อจะได้ไม่ต้องลำบากคนอื่นจากนั้นโจรจันทร์ก็วางอำนาจในบ้านเหมือนเดิมส่วนเจนที่อึดอัดใจที่แม่ของเขารักและเทิดทูนปุริมมากเจนจึงขอร้องให้โจรจันทร์ย้ายออกไปอยู่ที่อื่นกันแต่โจรจันทร์ก็ยืนยันว่าจะอยู่เพราะไม่มีใครดูแลปุริมทางด้านรถก็ไปก่อนหนี้ในบ่อนอีกเสียเจ้าของบ่อนจึงตามมาตบตีรถเพื่อทวงหนี้เมื่อรถกลับมาที่บ้านเชิญที่เห็นแผลที่หน้าของรถทำให้เขาตกใจมากวันต่อมานุ้ยก็มาปรึกษาเรื่องปุริมกับเรียบบุญจึงให้คำแนะนำกับนุ้ยว่าถ้าเขาจะเริ่มต้นความรักกับนุ้ยก็ต้องจบรักเก่าๆของเขาเสียก่อนส่วนโจรจันทร์ก็มาเซาซีปุริมด้วยความรำคาญปุริมก็บอกว่าเขาจะไปหานุ้ยทำให้โจรจันทร์ขับแค้นใจมากรถมาหานุ้ยที่บ้านของปุริมแต่โจรจันทร์ก็บอกว่านุ้ยไม่อยู่รถจึงพูดเหน็บแนมโจรจันทร์จนอาการกำเริบส่วนรถก็ไปหานุ้ยที่บ้านเรียบบุญปุริมพานุ้ยออกไปทานข้าวข้างนอกนุ้ยขอให้ปุริมอย่ามาหาเธอบ่อยปุริมรู้ว่านุ้ยทุกข์ใจเรื่องของเขาจึงได้แต่ปลอบใจตอนที่12รถมาหานุ้ยที่บ้านเรียบบุญจึงบอกว่านุ้ยไม่อยู่แล้วให้รถกลับไปก่อนแต่รถก็ยืนยันที่จะรอนุ้ยเจนมาหาจี๊ดและเล่าเรื่องราวทั้งหมดให้จี๊ดฟังจี๊ดจึงช่วยพูดปลอบใจเจนก่อนกลับเจนจึงขอคบกับจี๊ดที่ชอบเจนอยู่แล้วจึงตอบตกลงปุริมมาส่งนุ้ยที่บ้านเรียบบุญจนมาเจอกับรถจึงบังคับให้นุ้ยกลับไปอยู่กับปุริมนุ้ยจึงยืนยันว่าเธอจะไม่กลับไปอีกแล้วรถจึงขอร้องให้นุ้ยช่วยคุยกับปุริมให้ช่วยใช้หนี้พนันก้อนใหม่แต่ครั้งนี้ปุริมยืนยันที่จะไม่ช่วยอย่างหนักแน่นเมื่อรถกลับมาที่บ้านก็คิดหนักเรื่องหนี้และหวนนึกถึงบุญกฤตและความดีของเขาเมื่อปุริมกลับมาที่บ้านเจนก็มาดักรอและขอให้ปุริมช่วยพูดให้โจรจันทร์ไปหาหมอเพราะโจรจันทร์ไม่ฟังใครเลยนอกจากปุริมจึงมาช่วยพูดกับโจรจันทร์ให้ไปหาหมอเดี๋ยวเขาจะพาไปเองโจรจันทร์จึงยอมไปหาหมอวันรุ่งขึ้นโจรจันทร์ไล่ออกไปข้างนอกตั้งแต่เช้าชวนจึงอาสาพาโจรจันทร์ไปหาหมอเพราะปุริมมีนัดกับนุ้ยโจรจันทร์จึงใช้อาการป่วยของตัวเองมารั้งปุริมไว้ปุริมจึงต้องจำใจพาโจรจันทร์ไปหาหมอส่วนนุ้ยก็เสียใจที่ปุริมผิดนัดกับเธอแล้วไปกับโจรจันทร์โกรธที่เสียเจ้าของบ่อนทำร้ายเธอจึงโทรแจ้งตำรวจเรื่องบ่อนทำให้เสียโกรธจึงส่งลูกน้องมาจัดการกับรถสังเวียนที่อยู่บ้านเลยโดนทำร้ายไปด้วยระหว่างนั้นนุ้ยกับกรกิจก็มาหาโรสที่บ้านแต่กดกิ่งเท่าไหร่ก็ไม่มีคนมาเปิดประตู
นุ้ยกับกรกิจจึงปีนเข้ามาในบ้านส่วนบุญปู่ที่เห็นว่าแปลกๆจึงโทรแจ้งตำรวจให้ตอนที่13เมื่อนุ้ยกับกรกิจเข้ามาก็ถูกบุญปลูกชวนคุยตำรวจมาพอดีนุ้ยกับตำรวจจึงเข้าไปในบ้านโรสจึงออกมารับหน้าและบอกตำรวจว่าไม่มีอะไรแล้วตำรวจจึงกลับไปแต่จากเหตุการณ์นี้ทำให้สังเวียนกลัวมากจึงลาออกไปส่วนโรสก็หนีไปอยู่ที่อื่นก่อนนุ้ยกลับมาคุยเพื่อขอเงินมรดกของเธอกับเรียบบุญแต่เรียบบุญบอกว่าต้องทำตามกฎของพินัยกรรมคือต้องรอให้นุ้ยอายุครบ21ปีถึงจะได้รับมรดกกรกิจจึงตัดสินใจไม่ไปเรียนต่อเพื่อเอาเงินของตัวเองมาใช้หนี้ให้กับแม่ของนุ้ยก่อนและกรกิจที่เชื่อมาโดยตลอดว่านุ้ยไม่ใช่ลูกของบุญกฤษเขาจึงสารภาพรักกับนุ้ยและขอเธอแต่งงานพร้อมบอกกับนุ้ยว่าเธออาจจะเป็นลูกของปุริมก็ได้ทำให้นุ้ยรู้สึกเสียใจและสับสนมากปุริมมาพอดีจึงมาอธิบายว่าเขาไปทำงานฮ่องกง3 เดือนพอกลับมาโรสก็ตั้งท้องได้2 เดือนแล้วและนุ้ยก็มีหน้าตาและนิสัยเหมือนพ่อมากปุริมจึงยืนยันว่านุ้ยคือลูกของบุญกฤษแน่นอนนุ้ยจึงสบายใจขึ้นนุ้ยจึงขอให้ปุริมช่วยใช้หนี้ให้กับโรสอีกครั้งแต่ปุริมก็ยังยืนยันที่จะไม่ช่วยต่อไปแล้วโจรจันบุกมาหาปุริมและทำตัวเป็นเจ้าของถึงที่บ้านป้าเรียบบุญทำให้ปุริมหมดความอดทนกับโจรจันออกปากไล่โจรจันและเจนออกจากบ้านอีกครั้งแต่โจรจันไม่ยอมไปและยังอ้างสิทธิ์ความเป็นเมียปุริมจึงยื่นข้อเสนอเป็นเงิน30 ล้านบาทแต่โจรจันก็ยังไม่ยอมไปทางด้านโรสที่ยังหาเงินไปใช้หนี้ไม่ได้ก็ไปขอความช่วยเหลือจากสันทัศน์จึงมาช่วยคุยกับปุริมจนยอมใช้หนี้ให้กับโรสและยืนยันว่าถ้าครั้งต่อไปยังเป็นแบบนี้อีกเขาจะไม่ช่วยเธออีกแล้วปุริมมาคุยกับนุ้ยและเรียบบุญว่าเขาจะจดทะเบียนสมรสกับนุ้ยและถ้าโจรจันยังยืนยันที่จะไม่ออกเขาก็จะไปซื้อบ้านหลังใหม่อยู่กับนุ้ย2 คนทำให้นุ้ยรู้สึกดีกับปุริมมากขึ้นและยอมให้โอกาสปุริมอีกครั้งกรกิจมาขอโทษนุ้ยกับทุกเรื่องที่เกิดขึ้นนุ้ยจึงบอกว่าเธอกำลังจะจดทะเบียนสมรสและย้ายออกไปอยู่กับปุริมกรกิจจึงขอให้นุ้ยให้โอกาสปุริมเป็นครั้งสุดท้ายและถ้าเกิดอะไรขึ้นขอให้คิดไว้เสมอว่าเขาพร้อมที่จะช่วยเหลือนุ้ยเชิญกลับมาเก็บข้าวของที่บ้านและบอกเลิกกับโรสทำให้โรสเสียใจมากที่สุดท้ายเธอก็ไม่เหลือใครวันต่อมาปุริมกำลังรีบจะไปหานุ้ยแต่โจรจันก็มาเซาซีถามว่าปุริมจะไปไหนปุริมจึงบอกว่าเขาจะยกบ้านหลังนี้ให้กับเธอเขาก็จะย้ายออกไปอยู่กับนุ้ยและจะจดทะเบียนสมรสกับนุ้ยทำให้โจรจันโรคหัวใจกำเริบปุริมกำลังจะไปหานุ้ยแต่เจนก็มาขวางไว้จนสุดท้ายปุริมก็ต้องยอมพาโจรจันมาโรงพยาบาลกับเจนปุริมจึงโทรไปบอกนุ้ยว่าขอเลื่อนแพลนเป็นอาทิตย์หน้าทำให้นุ้ยเสียใจมากเพราะปุริมผิดนัดกับเธอซ้ำแล้วซ้ำอีกเมื่อโจรจันฟื้นก็ขอให้เจนพานุ้ยมาหาที่โรงพยาบาลและกำชับกับเจนว่าห้ามบอกปุริมว่านุ้ยมาพบเธอตอนที่14นุ้ยหนีหายไปอย่างเงียบๆโดยไม่มีใครรู้เลยว่านุ้ยไปอยู่ไหนกับใครจีนมาโวยวายกับเจนว่าแม่ของเจนต้องพูดอะไรกับนุ้ยแน่ๆแต่เจนก็ขอร้องให้จีนอย่าบอกปุริมเรื่องนี้จีจึงโกรธเจนที่เจนเห็นแก่ตัวทำให้นุ้ยกับปุริมต้องเสียใจหลังจากที่นุ้ยหายไปปุริมก็เสียใจมากกินเหล้าเมาไม้ทุกวันสันทัศน์จึงมาช่วยดึงสติปุริมด้วยการพาไปพักกายพักใจที่รีสอร์ทริมทะเลปุริมดื่มเหล้าหนักเห็นแสงดาวเป็นนุ้ยแสงดาวกลัวปุริมจึงใช้ไม้ตีหัวจนปุริมสลบเช้าวันรุ่งขึ้นแสงดาวจึงมาขอโทษปุริมที่ตีหัวเขาปุริมยกโทษให้แสงดาวเพราะเขาก็ทำตัวรุ่มร่ามกับเธอเหมือนกันจากปุริมและแสงดาวก็คุยกันอย่างถูกคอเมื่อปุริมกลับมาที่บ้านโจรจันก็เข้ามาเซาซีวุ่นวายปุริมจึงบอกต่อหน้าทุกคนว่าโจรจันอยู่ที่นี่ต่อได้ทำอะไรได้ทุกอย่างแต่อย่ามาวุ่นวายกับเขาอีกและห้ามเข้ามาในห้องนอนของเขาทำให้โจรจันทั้งโกรธและเสียใจมาก
เจนสงสารแม่จึงมาขอร้องให้แม่ออกไปอยู่กับเขาที่อื่นแต่โจนจันก็ไม่ยอมไปเพราะเธอคิดว่าที่ไหนก็ไม่ปลอดภัยเท่าที่นี่อีกแล้วบุริมกลับมาทำงานที่โรงแรมแบบเปลี่ยนเป็นคนละคนทำให้พี่พบดีใจที่บุริมเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นส่วนโรนไม่อยู่บ้านคนเดียวก็ยังไม่สำนึกยังคงกินเหล้าเมาไม้ทุกวันแต่แล้วก็มีคนสั่งอาหารมาให้เมื่อโรนออกไปรับก็เป็นลมอยู่หน้าบ้านสังเวียนที่กลับมาเอาของจึงช่วยพารถเข้าบ้านเมื่อโรดฟื้นก็ขอร้องให้สังเวียนกลับมาอยู่กับเธอเหมือนเดิมตอนที่15สังเวียนไปตามเชิญมาหาโรดเพื่อพาโรดไปหาหมอระหว่างนั้นก็มีคนมาส่งอาหารสังเวียนจึงแซวว่าซื้อของมาแล้วทำไมไม่เอาเข้ามาเลยเชิญจึงปฏิเสธว่าเขาไม่ได้สั่งเมื่อถึงวันแต่งงานของวีนุ้ยก็มาวีจึงให้นุ้ยไปตัดกล้วยไม้ในสวนให้กรกิจตามเข้ามาหานุ้ยในสวนและพูดคุยถึงคุณอาที่นุ้ยไปอยู่ด้วยปุริมจึงเข้าใจผิดว่านุ้ยมีคนอื่นเมื่อปุริมมาคุยกับนุ้ยก็ย้ำว่านุ้ยรักอามากปุริมยิ่งเข้าใจผิดและประกาศตัดขาดกับนุ้ยทันทีทำให้นุ้ยเสียใจมากเมื่อจบงานแต่งงานของวีอาก็มารับทำให้ทุกคนรู้ว่าอาที่พูดถึงคือแสงดาวอาของนิมิตรานั่นเองจากนั้นแสงดาวก็มารับนุ้ยกลับนิมิตาเล่าให้แสงดาวและนุ้ยฟังว่ากรกิจกับเธอคบกันแล้วและกรกิจก็ชวนเธอไปเรียนต่อที่อังกฤษด้วยกันและขอให้แสงดาวช่วยขอพ่อให้ระหว่างนั้นเจนขับรถเข้ากรุงเทพหลานชายแสงดาวก็ขอมาด้วยแต่รถกลับเกิดอุบัติเหตุเมื่อแสงดาวรู้ก็รีบมาเยี่ยมที่โรงพยาบาลสันทัดที่รู้ข่าวจึงพาปุริมมาหาแสงดาวและยุให้ปุริมจีบแสงดาวแต่ปุริมไม่จีบเพราะเขาไม่ได้ชอบเธอและเขาก็ยังรักนุ้ยอยู่เมื่อปุริมกลับมาที่บ้านปุริมสั่งให้ฉันไปส่งแสงดาวที่รีสอร์ทจวนจันได้ยินชื่อแสงดาวจึงถามกับฉันว่าแสงดาวคือใครแต่ปุริมก็สั่งฉันว่าไม่ให้เอาเรื่องของเขาไปบอกใครเด็ดขาดทำให้จงจันโกรธมากวันต่อมาฉันขับรถมาส่งแสงดาวที่รีสอร์ทและบังเอิญเห็นนุ้ยอยู่ที่รีสอร์ทของแสงดาวฉันดีใจมากและตั้งใจว่าจะกลับไปบอกปุริมเมื่อกลับมาฉันก็รีบมาบอกเรื่องนุ้ยแต่ปุริมไม่ยอมฟังเพราะเขาต้องการตัดใจจากนุ้ยทางด้านเชิญสังเวียนก็กลับมาอยู่กับโรสด้วยความเป็นห่วงแต่ก็ยังสงสัยว่าใครกันที่ส่งอาหารมาให้โรสทุกวันฉันเอาเรื่องที่เจอนุ้ยที่รีสอร์ทของแสงดาวมาเล่าให้นมทีมกับช่วงฟังแต่ปุริมมาได้ยินจึงให้ฉันขับรถไปหานุ้ยที่รีสอร์ทของแสงดาวเมื่อไปถึงก็ไม่พบนุ้ยระหว่างทางกลับปุริมก็ให้จอดรถและเขาก็วิ่งลงทะเลไปด้วยความโกรธฉันจึงวิ่งตามไปและขอโทษที่ทำให้เขาเสียใจส่วนนุ้ยก็กลับมาหาโรสที่บ้านก็ได้พบกับเชิญที่กลับมาดูแลโรสเชิญจึงปรับความเข้าใจกับนุ้ยว่าเขาไม่เคยคิดเกินเลยกับนุ้ยเราก็เห็นว่านุ้ยเหมือนลูกสาวคนหนึ่งของเขาเชิญยืนยันว่าเขารักโรสซึ่งโรสได้ยินทั้งหมดทำให้เธอรู้สึกซาบซึ้งใจและหายคลางแคลงใจในตัวเชิญเช่นกัน